ปริศนาและสัญลักษณ์ทางศิลปะที่ซ่อนอยู่ใน MV ดิปโตของ New Jeans ค่ะ New Jeans นะคะเป็นวงที่คอนเซปต์คือเอาสิ่งที่คลาสสิกอยู่แล้วมาทำให้ใหม่และน่าสนใจขึ้นทีนี้ที่ผ่านมาเขาเอาความ Y2K มาทำให้น่ารักขึ้นแต่ว่าในดิปโตเพลงใหม่เนี่ยนอกจากความน่ารักแล้วเขายังเอาความสยองขวัญแบบหนังญี่ปุ่นยุค 80-90 มาด้วยการใช้กล้องแฮนดี้แคมการถ่ายเรโช 4:3 สลับกับ 16:9 แบบซินิแมติกแล้วก็การใช้ท่าเต้นและเกรดสีแล้วก็เรื่องราวที่ดูแปลกๆต่างๆวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันทั้งมุมกล้องสีที่ใช้แล้วก็เรื่องราวที่น่าจะอยู่ข้างหลังใน MV นี้ค่ะถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของเราคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะเรารู้สึกว่า MV เนี้ยเขาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของไอดอลกับแฟนคลับที่มัน bitter sweet อะค่ะเป็นความหวานและขมในความสัมพันธ์นี้ Mood and Tone ใน MV เนี้ยทำให้เรานึกถึงหนังสไตล์วัยรุ่นไล่ฆ่ากันยุคเก่าของญี่ปุ่นค่ะเช่น Lily Choo Choo Battle Royale หรือ Tagซึ่งหนังพวกนี้องค์ประกอบสำคัญก็คือเด็กในวัยมัธยมที่ควรจะมีชีวิตที่สดใสแต่ว่าเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างทำให้เขาต้องหมองหม่นหรือว่าสูญสิ้นชีวิตไปอะไรอย่างนี้อย่าง Lily Choo Choo เนี่ยเป็นหนังที่เรารู้สึกว่าคล้ายคลึงกับ MV นี้มากที่สุดค่ะหนังเรื่องนี้เขาเล่าเรื่องเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาทั้งการบูลลี่ทั้งงานซึมเศร้าฆ่าตัวตายหรือว่าการถูกทำร้ายทางเพศอะไรอย่างนี้แต่ว่าเด็กๆกลุ่มนี้ก็คือจะพูดคุยกันถึงไอดอลที่ชื่อว่า Lily Choo Choo ไม่ว่าจะเฟรมภาพหรือว่าสีหรือบรรยากาศการทำสีฟุ้งๆหลายๆอย่างเนี่ยทำให้เรานึกถึง Lily Choo Choo มากต่อมานะคะเรื่อง Battle Royale ก็คือเป็นเรื่องของเด็กนักเรียนห้องหนึ่งที่ถูกพาไปที่เกาะแล้วก็ถูกสั่งให้ฆ่ากันเองจนเหลือแค่1คนสูตรที่ใช้ในเรื่อง Battle Royale เนี่ยเป็นสีเดียวกับสีที่ใช้ใน MV นี้เลยด้วยเราคิดว่าเหตุผลนั้นไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันแต่ว่าการที่ใช้สูตรสีครีมอะค่ะแล้วเกรดฟิล์มสีประมาณนี้มันทำให้ภาพมันดูซีเปียดูหม่นหมองหน่อยซึ่งหนังเก่าๆพวกนี้ค่ะมันจะมีวิธีการถ่ายที่ใช้กล้องฟิล์มแล้วก็มีเรโชภาพที่แตกต่างไปจากที่เราดูในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าใน MV นี้เนี่ยมีการให้เด็กๆเนี่ยถือกล้องแฮนดี้แคมแล้วก็มีภาพที่ถ่ายมาจากกล้องแฮนดี้แคมด้วยซึ่งความแตกต่างของกล้องพวกนี้กับกล้องที่เราใช้ในปัจจุบันน่ะหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดและเรโชภาพซึ่งเขาทำให้ภาพในจินตนาการกับโลกแห่งความเป็นจริงอะแตกต่างกันยังเห็นได้ชัดมากโดยการใช้เรโชภาพ 4:3 จากกล้องแฮนดี้แคมสลับกับภาพ 16:9 ในกล้องจริงซึ่งจะบอกทุกคนว่า 16:9 มันเป็นการฉายภาพในอินเทอร์เน็ตหรือ MV ปกตินะคะไม่ใช่เรโชสำหรับหนังเวลาเราเข้าไปดูหนังในโรงเนี่ยภาพมันจะมีความแบบยาวมากกว่าปกติอะค่ะเป็นเรโชซีนิเมติกแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราว่าน่าสนใจมากก็คือการที่เขาอะตัดสลับงาน2เรโชไปมาใน MV เดียวกันเพราะว่าตามหลักแล้วนะส่วนใหญ่คนอะจะไม่ค่อยยอมใช้งานที่สัดส่วนไม่เท่ากันอยู่ด้วยกันเพราะเขารู้สึกว่าภาพมันจะไม่สมูทแต่ว่าวิธีการที่ New Jeans ทำให้ transition ของการใช้กล้อง2แบบสมูทเนี่ยก็คือ 1. สีมันไปด้วยกัน2. สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการยกกล้องขึ้นแล้วดึงกล้องลงทำให้เรารู้ว่าเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องกัน3ก็คือท่าเต้นค่ะ MV เนี้ยมันมาเป็นไซส์ A กับไซส์ B ใช่ไหมคะซึ่งท่าเต้นอะถ้าเกิดว่าตัดสลับเอา2อันมาผสมกันอะเราจะได้ท่าเต้นแบบเต็มไลน์หลายๆครั้งที่เราเห็นน้องๆเต้นอยู่ในช็อตหนึ่งเป็นกล้องเรโชหนึ่งเราตัดมาอีกเรโชหนึ่งเขาก็ยังเต้นท่าเดิมอยู่แต่ว่าเป็น 16:9 เราก็รู้สึกว่าน่าสนใจต่อมาเรื่องของกวางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นตัวเอกเนี่ยเดินเข้าไปเจอกวางแล้วก็แบบว่าไม่รู้ว่ากวางคืออะไรเราไม่แน่ใจว่าใน MV เนี้ยเขาจะใช้กวางตามสัญลักษณ์ของศาสนาหรือวัฒนธรรมไหนแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะกวางมักจะหมายถึงความ innocence หรือว่าการไถ่บาปหรือว่าเป็นการถูกรับเลือกจากอะไรบางอย่างซึ่งถ้าเราอิงตามตำนานยุโรปพวกกรีกโรมันแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่ามันมีสัตว์วิเศษบางอย่างที่ถ้าเกิดเราไปเจอมันนะก็ถือว่าเราโชคดีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาหาเราได้ตัวเองอะเราคือผู้ที่ถูกมันเลือกถ้าเกิดว่า New Jeans เขายึดแนวคิดนี้เป็นหลักเนี่ยก็อาจจะแปลว่าเด็กคนนี้เขามีความคอนเนคกับไอดอลของเขามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นไอดอลหรือวิญญาณหรืออะไรต่างๆก็อาจจะเป็นคนที่มีพลังพิเศษที่กวางมาหาก็ได้ก็อาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะคะต่อมา MV เนี้ยแบ่งเป็นไซส์ A กับไซส์ B ใช่ไหมคะซึ่งคำว่าไซส์ A ไซส์ B เนี่ยมันมาจากเทปคาสเซ็ตค่ะหรือว่าเทปฟังเพลงในสมัยก่อนนั่นแหละ
คือเทปแบบมันจะแบ่งเป็น2หน้าไซส์ A อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแบบเพลงป๊อปเพลงฮิตส่วนไซส์ B เนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่แบบช้ากว่าเป็นเพลงทดลองอะไรอย่างนี้เราก็ชอบกิมมิคที่เขาสลับไซส์ A กับไซส์ B พอพูดถึงกิมมิคไซส์ A ไซส์ B แล้วเราจะไม่พูดถึงมินฮีจินไม่ได้นะคะเป็น CEO แล้วก็เป็นอาร์ตไดของ MV เหล่านี้เขาเคยทำงานกับ SM มาก่อนแล้วดูแลวงเช่น FX หรือ Red Velvet ซึ่งถ้าเกิดเรากลับไปดูงานของ FX เก่าๆเนี่ยมันจะมีงานเซตหนึ่งที่ชื่อว่า Pink Tape นะคะแล้วเราจะเห็นการใช้แบบเทปภาพฟิล์มหรือการฉายโปรเจคเตอร์ต่างๆซึ่งเรารู้สึกว่ามินฮีจินเขามีสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนจะชอบเอาเทปเอาฟิล์มเอาตัวอักษรเขียนมือมาใช้ใน MV อยู่บ่อยๆเลยแล้วเราจะสังเกตว่ามินฮีจินจะชอบแทรกเรื่องราวที่มันมีความดาร์กนิดๆเข้าไปเสมอซึ่งนำไปสู่ตัวละครผู้ชายใน MV ค่ะทีนี้ใน MV เนี้ยเหมือนความสนใจจากนิวจีนส์จะถูกเบนไปทุกๆครั้งที่ตัวนางเอกอะค่ะเห็นผู้ชายอาจจะเป็นผู้ชายที่เขาชอบอะไรอย่างนี้ซีนที่แบบว่านางเอกอะเดินจากไปแล้วก็พวกนิวจีนส์ถือร่มมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสอดคล้องกับซีนที่เขาแบบทิ้งแฮนดี้แคมอะค่ะคือเราว่าในบางช่วงของชีวิตอะเด็กวัยรุ่นก็อาจจะต้องโตขึ้นหรือพวกเราก็อาจจะต้องแบบสนใจวงที่เราชื่นชอบน้อยลงบ้างเพื่อไปตามอะไรบางอย่างในชีวิตจริงเช่นความรักการสอบการเรียนหรืออะไรต่างๆแต่ว่าไม่ว่าเราจะไปไกลแค่ไหนอะตัววงไอดอลที่เราชอบอะเขาก็ยังรออยู่ตรงนั้นเสมอพร้อมที่จะให้กำลังใจเราในวันที่เราต้องการนำมาสู่แบบฉากท้ายๆของ MV ที่ตัวนางเอกตอนโตเนี่ยน่าจะแบบกลับมาเปิดกล่องแล้วเอาเทปใส่เข้าไปแล้วก็ยังเจอนิวจีนส์อยู่ในความทรงจำเหล่านั้นอยู่แล้วสุดท้ายน้องๆก็เปิดประตูเข้ามาในห้องจริงๆแล้วเราก็คิดว่าลึกๆอ่ะบางทีคนที่เขาออกแบบ MV เนี่ยเขาอาจจะคิดในใจว่าเขาอยากจะให้นิวจีนส์นำความสุขมาให้ทั้งเด็กรุ่นใหม่และคนรุ่นที่แบบอาจจะเลิกตามไอดอลไปนานแล้วกลับมาชอบก็ได้โดยการเอาเอลิเมนต์ของเรโทรต่างๆมาดึงดูดและยังไม่รวมถึงแบบลักษณะเพลงของนิวจีนส์ที่มันมีความแบบอมตะคือเราเชื่อว่ามันเป็นเพลงที่ผ่านเวลาเป็นนานๆมาฟังก็จะยังเพราะอยู่เพราะว่าเขาใช้เครื่องดนตรีค่อนข้างมินิมอลและนี่ก็เป็นเรื่องราวของสัญลักษณ์และงานศิลปะใน MV Ditto ของนิวจีนส์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำอันไหนของวงไหนก็คอมเมนต์บอกได้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย